ความเชื่อในเรื่องพญานาคหรือนาคราชปรากฏทั้งในลาวและไทยและปรากฏทั่วไปในดินแดนอินเดียหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเกี่ยวข้องกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาพุทธความเชื่อเรื่องพญานาคของแต่ละศาสนาเป็นแนวใดและนาคในความเชื่อถือของไทยมีที่มาจากไสเฮามาติดตามความเชื่อนี้ด้วยกันนาคตามความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งเทพมีพลังอำนาจวิเศษมีรูปลักษณะเป็นมนุษย์กึ่งมนุษย์กึ่งนาคหรือเป็นลักษณะนาคทั้งหมดนาคอาศัยอยู่ในโลกบาดาลซึ่งเต็มไปด้วยอัญมณีทองคำและทรัพย์สมบัติทางโลกอื่นๆนาคมีความเกี่ยวพันกับน้ำเส้นแม่น้ำทะเลสาบทะเลแม้กระทั่งบ่อน้ำและถือเป็นผู้พิทักษ์ทรัพย์สมบัติและในตำนานฮินดูนาคซึ่งประทับรอบพระศรของพระศิวะได้มาเป็นเสือกสำหรับการกวนน้ำในเกษียณสมุทรพระวิษณุดั้งเดิมแล้วมีการสร้างรูปเคราในรูปลักษณะทรงมีนาคเสสะประทับปกคลุมหรือประทับนอนบนนาคเสสะแต่ปฏิมาวิทยานี้ในรูปเทพองค์อื่นๆก็ปรากฏเช่นกันอาทิพระคเนศซึ่งปรากฏนาคในหลายลักษณะทั้งประทับของพระศรของพระคเนศใส่เป็นได้ศักดิ์สิทธิ์ประทับของพระวรกายของพระคเนศหรือเป็นบัลลังก์ให้พระคเนศประทับส่วนพระศิวะมักปรากฏในรูปเคราพร้อมนาคในลักษณะคล้ายมาลัยเช่นกันนาคในศาสนาพุทธปรากฏในรูปลักษณะของงูขนาดใหญ่บางตนมีพลังวิเศษแปลงกายเป็นรูปมนุษย์ได้เชื่อว่านาคอาศัยอยู่ในบาดาลเช่นเดียวกับเทวดาบางส่วนและอาศัยอยู่ในส่วนต่างๆของโลกมนุษย์บางส่วนอาศัยอยู่ในน้ำเช่นลำธารแม่น้ำทะเลมหาสมุทรและบางส่วนอาศัยอยู่บนบกเช่นในถ้ำนาคเป็นบริวารของท้าววิรูปักษ์หนึ่งในโลกบาดาลผู้พิทักษ์ทิศตะวันตกนาคต่างๆเฮ็ดหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์บนเขาพาสุเมนเพื่อปกป้องสันดาวดึงส์จากอสูรนาคในศาสนาพุทธที่รู้จักกันคือนาคมุจจรินซึ่งปรากฏในมุจจรินทสูตรว่าระหว่างที่พระพุทธเจ้าเสวยวิมุตติสุขเกิดฝนฟ้าคะนองอย่างแห้งพญามุจจรินจึงได้คดรอบพระพุทธองค์แล้วแผ่พังพ่านปกพระเศียรของพระพุทธเจ้าเพื่อไม่ให้ทรงต้องฝนหลังจากฝนหยุดพระมุจจรินได้ค่ายคดออกได้ไล่แปลงกายเป็นไส้หนุ่มยืนพนมมือถวายความเคารพอยู่เฉพาะพระพักตร์ในความเชื่อของวัฒนธรรมรวมไทยลาวมีการนับถือนาคในลักษณะเป็นเทพแห่งน้ำและมีความเชื่อว่าในแม่น้ำโขงนั้นมีนาคอาศัยอยู่ตามตำนานสัตว์จำพวกงูแมงป่องตะขาบข้างคกมีพิษจากพิษที่นาคค่ายถิ่มไว้กำเนิดนาค่าเนื่องจากพญานาคมีหลายสายพันธุ์ดังนั้นการกำเนิดพญานาคจึงมีหลายลักษณะแตกต่างกันไปแต่ในด้านพระพุทธศาสนาได้แบ่งการกำเนิดของพญานาคออกเป็น4ประเภท 1. กำเนิดแบบโอปติกะคือกำเนิดโดยพุทธขึ้นมาเป็นตัวทันทีบ่ต้องอาศัยพ่อแม่มีอายุเท่ากับคน 16-17 ปีเป็นการกำเนิดเกิดขึ้นจากบุญบารมีลักษณะกำเนิดเหมือนเทวดาพรหมเปรตหรือสัตว์นรกพญานาคที่กำเนิดในลักษณะที่จะมีอิทธิฤทธิ์มากกว่าพญานาคที่กำเนิดในลักษณะอื่นๆจัดอยู่ในพญานาคสั้นสูงในสั้นปกครองหรือตำแหน่งองค์นาคาธิบดีจะมีบารมีมากมีบริวารคอยรับใช้ 2. กำเนิดแบบสังเสทสะคือกำเนิดในเหงื่อใคร่หรือที่ขืนแซะสิ่งที่สกปรกในน้ำสกปรกที่มักหมมกำเนิดโดยบ่อาศัยฟองหรือขั้นของมารดาแต่อาศัยเกิดจากต้นไม้ผลไม้ดอกไม้ของโสโครกที่ซุ่มซืนเสือร่านาคที่เกิดในลักษณะที่จะมีลักษณะเป็นกึ่งสัตว์เนรสารกึ่งทิพย์เมื่ออยู่ในบาดาลจะสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้เฮ็ดหน้าที่เป็นบริวารรับใช้อยู่ในวิมานบาดาลของพวกโอปติกะ 3. กำเนิดแบบสราพุสะคือกำเนิดจากคันมารดา
เป็นผู้ให้กำเนิดอย่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนาคที่เกิดจากลักษณะที่มีอิทธิฤทธิ์มากน้อยตามบุญกรรมที่ได้สั่งสมมาอยู่ในสันปกครองรักษาศีลก็มีบ่รักษาศีลก็มีแตกต่างกันไปจะเป็นพญางูหรือเทพเจ้าเสียเป็นส่วนใหญ่ 4. กำเนิดแบบอันทสะคือกำเนิดจากฟองไข่เหมือนงูทั่วไปไข่ออกมาสักระยะหนึ่งจึงฟักตัวแต่ส่วนใหญ่เป็นงูสันล่างเช่นงูเห่างูจงอางเป็นต้นและตระกูลของนาคแบ่งออกเป็น4ตระกูลใหญ่คือตระกูลวิรูปะพญานาคตระกูลสีทองตระกูลเอลปกพญานาคตระกูลสีเขียวตระกูลทรัพย์พญาปุตตะพญานาคตระกูลสีลุ่งตระกูลกันหาโคตมะพญานาคตระกูลสีดำนอกจากนี้ยังมีความเชื่อกันว่าแม่น้ำโขงเกิดจากการทลายตัวของพญานาค2 ตนจึงเกิดเป็นแม่น้ำโขงและแม่น้ำน่านและยังมีตำนานกล่าวถึงบั้งไฟพญานาคว่าในวันออกพรรษาหรือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จออกจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พญานาคแม่น้ำโขงต่างชื่นชมยินดีจึงเฮ็ดบั้งไฟถวายการเสด็จกลับของพระพุทธเจ้าจนกลายเป็นประเพณีทุกปีนาคในความเชื่อถือของไทยอยู่ในฐานะเทพแห่งน้ำเพราะนาคเป็นสัญลักษณ์ของน้ำจึงปรากฏความเชื่อในเรื่องของนาคที่เกี่ยวของกับน้ำเช่นในตำนานสิงหานวัตรกล่าวถึงพญานาคแปลงกายมาสวยสีที่ตั้งของเมืองใหม่พ่อตกกลางคืนก็ขึ้นมาสร้างคู่เมืองสีด่านเป็นเมืองนาคพันสิงหานวัตรต่อมาเมื่อยกทัพปราบเมืองอื่นใดและร่วมดินแดนเข้าด้วยกันจึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกนาคราชนอกจากนี้ยังปรากฏความเชื่อเรื่องนาคในคำเสียงทายปริมาณของน้ำและฝนที่จะตกในแต่ละปีเรียกว่านาคให้น้ำนอกจากที่ปรากฏในตำนานแล้วนาคในงานศิลปะประติมากรรมไทยและลาวมักจะเห็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวของกับนาคได้เสมอเช่นที่พบในการสร้างนาคสะดุ้งที่ทอดลำตัวยาวตามบันไดนาคลำย่องซึ่งเป็นปานล่มหลังคาโบสถ์ที่ต่อเชื่อมกันกับนาคสะดุ้งนาคเบื่อนและนาคท่านหรือขั้นถ้วยรูปพญานาคและแม่แต่ในโขนเรือวันออกพรรษาขึ้น15 ค่ำเดือน 11นับได้ว่าเป็นระยะเวลาสิ้นสุดการจำพรรษาของพระภิกษุสงฆ์รวมระยะเวลา3 เดือนพวกเฮาจึงขอนำตำนานเรื่องเล่าของพญานาคหนึ่งในความเชื่อของประชาชนริมฝั่งโขงลาวไทยมาเล่าให้ทุกคนฟังแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำสายสำคัญสายหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นับได้ว่าเป็นมหานาทีแห่งชีวิตเป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของประชาชนริมฝั่งโขงเปรียบเสมือนสายสัมพันธ์ระหว่างประเทศบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงที่มีทั้งวัฒนธรรมความเชื่อร่วมไปถึงขนบธรรมเนียมและประเพณีต่างๆร่วมไปถึงความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคที่มีร่วมกันล่อหลอมจนเกิดเป็นอารยธรรมลุ่มแม่น้ำโขงพญานาคเจ้าพญาแห่งสายน้ำโขงสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ตำนานความเชื่อของพญานาคนั่นมีอย่างแพร่หลายแต่ละภูมิภาคก็มีความแตกต่างกันไปโดยชาวบ้านในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเชื่อกันว่าพญานาคนั่นอาศัยอยู่แม่น้ำโขงหรือเมืองบาดาลได้ยิ่งเชื่อกันว่ามีผู้คนเคยพบเห็นร่องรอยของพญานาคที่ขึ้นมายังโลกมนุษย์รวมไปถึงปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่เกิดขึ้นในวันออกพรรษากล่าวกันว่าสัญลักษณ์ของพญานาคตามความเชื่อส่วนใหญ่นั่นจะมีลักษณะลำตัวเป็นงูใหญ่มีงอนสีทองตาสีแดงมีเกล็ดคือป่าซึ่งมีสีแตกต่างกันไปตามบารมีของนาคตนนั้นและในมือนี้จะพาไปตามห้อยความเชื่อความศรัทธาต่อตำนานพญานาคที่เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและมีความศักดิ์สิทธิ์ที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้เพื่อเสริมมงคลในชีวิต3 แห่งคือคำชะโนดจังหวัดอุดรราชธานีคำชะโนดสถานที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านในจังหวัดอุดรราชธานีและใกล้เคียงเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของพญานาคและเป็นทางเชื่อมต่อบาดาลปกครองรักษาโดยพญานาคราชปู่ศรีสุโธและองค์แม่ปทุมมานาคราชเทวี
และปกคลุมด้วยผืนป่าคำสนดขนาดใหญ่อยู่ทั่วบริเวณมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านมักจะมาตักน้ำกลับไปสักการะเพราะเชื่อว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตพญาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนมองค์พญาศรีสัตนคราชรูปปั้นพญานาคคดหางมี7เสียงพ่นน้ำได้หล่อรวยทองเหลืองขนาดกว้างร่วมหาง 4.49 เมตรสูง 10.90 เมตรมีความสูงจากฐาน 16.29 เมตรเสียนพญานาคหันไปทางแม่น้ำโขงหางสีไปทางทิศเหนือศาลปูพญานาคราชจังหวัดมุกดาหารศาลที่ตั้งอยู่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2มุกดาหารสวรรณเขตสร้างเพื่อบวงสรวงพญานาคในช่วงที่กำลังก่อสร้างสะพานแห่งนี้โดยมีลักษณะเป็นรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่พันรอบเสาหันหน้าออกสู่แม่น้ำโขง3สถานที่ตามห้อยพญานาคที่แนะนำนี้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นความเชื่อเรื่องพญานาคเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไผที่สักการะบูชาแล้วสบายใจก็ลองไปตามห้อยสักการะขอพรกันได้แต่ถึงอย่างใดชีวิตจะเป็นไปในทิศทางใดก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮาทั้งสิ้นในบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยให้ความเคารพนับถือมาศาลนานพญาครุฑถือเป็นหนึ่งในเทพที่เฮาคุ้นเคยกันดีแถมยังมีติดตัวกันเกือบทุกคนถ้าบ่เชื่อก็ลองเปิดกระเป๋าสตางค์แล้วหยิบธนบัตรขึ้นมาเบิงด้วยความที่พญาครุฑเป็นเจ้าแห่งเวหาและทรงอิทธิฤทธิ์ตามคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูพญาครุฑประวัตินี้มีมาแนวใดเฮามาติดตามความเชื่อนี้ด้วยกันคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทุกคนจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา